อิชิชาคุซ่าชาเขียวซ่ามีดี ผมเพิ่งไปใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจมา แล้วพวกค่ารักษานี่พี่มินจัดการหมดเลยรับบทเป็นเม่นนะครับผมเป็นน้องชายของพี่มินนะครับผมซึ่งในเรื่องเนี่ยตัวเม่นเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้วตั้งแต่กำเนิดนะฮะว่าแบบหัวใจไม่แข็งแรงและทีเนี้ยมันค่อนข้างใช้เงินรักษาเยอะพออยู่ไปอยู่มานะครับพ่อแม่ก็ได้ประสบอุบัติเหตุครับผมคนที่มาเลี้ยงเนี่ยก็เลยคือพี่ชายของเราเองซึ่งพี่ชายของเราเนี่ยก็อยากให้เราเต็มที่อยากให้เราแบบหายป่วยอยากให้เราสบายก็เลยต้องทำงานครับนิสัยของเม่นนะครับก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแหละเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นรอบตัวเศร้าไปกับเรารู้สึกว่าแบบเราน่าสงสารอะไรอย่างนี้ก็เลยปล่อยพลังงานบวกให้คนอื่นมองโลกนี้สดใสมากแต่ว่าแววตามันจะมีความเศร้าเม่นเป็นโรคที่ผนังหัวใจหนากว่าคนอื่นซึ่งมันทำให้จำกัดแอคทิวิตี้หลายๆอย่างอ่อนแรงง่ายอ่อนแอง่ายออกไปเจอแดดสักพักนึงก็จะแบบเวียนหัวตัวร้อนอะไรอย่างนี้มือเปียกก็เลยทำให้ทุกคนรอบตัวเราเป็นห่วงเราเป็นพิเศษแล้วก็ทรีตเราเหมือนไข่ในหินน่ะโดยเฉพาะพี่มินนะครับที่ดูแลดีมากเพราะว่าเรามีเขาแค่คนเดียวเขาเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ยังเหลือที่สามารถดูแลเราได้ก็จะโดนห้ามจากพี่มินเยอะมากๆห้ามออกไปไหนคนเดียวกินอาหารให้มีประโยชน์ต้องอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านก็ห้ามเบื่อนะต้องหาหนังสืออ่านอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบอยากให้รู้สึกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีพิเศษคนหนึ่งทำให้ตัวเม่นเองเนี่ยก็เลยไปเอาดีทั้งการเรียนตอนแรกๆได้เจอน้องเขายังแบบขี้อายน้องเป็นคนขี้อายแบบว่าถ้ายังไม่สนิทน้องจะไม่ค่อยคุยก็จะเขินๆจนกระทั่งพอได้ละลายพฤติกรรมได้ลองคุยกันสนิทกันมากขึ้นเป็นพี่น้องกันมากขึ้นจริงๆเลยผมรู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่ในตัวน้องที่คล้ายๆกับเราแล้วมันทำให้เวลาทำงานผมเห็นถึงความตั้งใจของน้องเรื่องราวในมุมของเม่นเองก็คิดว่าพี่คิวเนี่ยก็คือเพื่อนพี่มินคนนึงนี่แหละที่เขาแบบมีความจำเป็นต้องมาอยู่บ้านแล้วนะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าแบบมันก็ไม่เหงาดีเราก็ได้ชวนเขาเล่นเกมชวนเขาทำอะไรอย่างน้อยเราก็มีคนพูดให้ฟังว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมไม่ใช่แค่พี่มินคนเดียวเฮ้ยทำไมแบบร่างกายแข็งแรงจังด้วยความที่ยิ่งโตนะฮะก็ยิ่งอาการมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเป็นบางช่วงก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนเรียนโฮมสคูลอะไรแบบนี้ทำให้มีเพื่อนน้อยแต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งของเขาเลยก็คือขนมจีนซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างใกล้ชิดกันเพราะว่าเหมือนพี่มินเองก็ขอให้ขนมจีนมาช่วยดูแลเราตอนที่เขาไม่อยู่อะไรอย่างนี้เราก็ตอบแทนเขาด้วยการสอนหนังสือขนมจีนแค่มาดูแลผมเพราะว่าแค่อยากเจอพี่มินแค่นั้นเลยปล่อยกูกลับมาแล้วจ้าเดี๋ยวรอข้างล่างนะค่ะเชลซีรับบทเป็นขนมจีนค่ะขนมจีนนะคะเป็นคนที่ล่าเริงแจ่มใสแล้วก็กะกันนิดๆเป็นน้องสาวที่อยู่ข้างบ้านพี่มินกับเม่นค่ะก็อยู่แบบว่ารุ่นเดียวกับเม่นเลยค่ะแล้วก็เวลาที่พี่มินไม่อยู่บ้านไปทำงานเนี่ยค่ะขนมจีนก็จะคอยไปอยู่เป็นเพื่อนเม่นนะคะเม่นก็แทบจะเป็นเหมือนเพื่อนสนิทเราคนนึงนี่แหละค่ะเวลาขนมจีนกับเม่นเจอหน้ากันนะคะก็จะรักกันบ้างตีกันบ้างกัดกันตามสไตล์เพื่อนสนิทค่ะแล้วก็เวลาที่สมมติว่าอย่างเม่นเข้าโรงพยาบาลเม่นไปหาหมอถ้าพี่มินไม่ว่างไปจริงๆเนี่ยขนมจีนก็จะไปเป็นเพื่อนเม่นคอยไปอยู่เป็นเพื่อนไปดูแลเทคแคร์แล้วก็ด้วยความที่เม่นเนี่ยหัวดีทั้งที่ยังเรียนที่บ้านนะคะเราก็เลยใช้ประโยชน์ข้อนี้ให้เขาช่วยสอนการบ้านเราช่วยติวกับเราสอนขนมจีนนะคะก็หลักๆเลยเนี่ยคือชอบพี่มินมากๆเป็นความรักที่เป็นปั๊ปปี้เลิฟแล้วเหมือนชอบไอดอลคนหนึ่งขนาดในจอก็แอคชั่นก็ยังหล่อเลยแล้วนอกจอเนี่ยเขาก็ยังเทคแคร์คนรอบข้างดีมากๆเขาก็เลยกลายเป็นรักแรกของเราไปด้วยขนมจีนเองเป็นคนที่สดใสมีน้ำใจแล้วก็มีเสน่ห์ครับผมในมุมมองของเม่นนะซึ่ง3ข้อดีนั่นแหละที่มันทำให้ตัวละครเม่นหลงรักขนมจีนไม่ใช่แค่เขาดูแลเราแต่ว่าเราสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเขาว่าแบบที่เขามาดูแลเราแบบเขาเห็นใจเราจริงๆเขาไม่ได้อยากดูแลเพราะแบบยังมาอยู่ใกล้ชิดพี่เราแต่เขาเห็นเราเป็นเพื่อนจริงๆเขาเป็นคนหวังดีก็เลยแบบชนะใจเม่นได้ดูแลผู้ชายจริงๆหนูรู้สึกว่าตัวขนมจีนค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับหนูเลยเพราะว่ามันไม่ได้ห่างไกลจากตัวหนูมากเพราะว่าก็เป็นคนล่าเริงอยู่แล้วใช่ค่ะขนมจีนจะต่างกับหนูตรงที่แค่ว่าการชอบใครเราจะไม่ได้ผงผางเท่าขนมจีนจะถ้าชอบก็คือชอบจะบอกว่าจะกรี๊ดจะนู่นนี่นั่นเลยถึงแม้จะเป็นแค่ป๊อปปี้เลิฟก็เถอะน้องเชลซีเป็นน้องที่ตั้งใจมากเป็นน้องที่น่ารักมีความจะเอาให้ได้จะต้องทำให้ได้รู้สึกว่าตรงนี้ยังทำไม่ได้น้องจะสู้ต่อแล้วก็
หนูทำได้หนูจะทำให้ได้น้องเป็นเหมือนกลุ่มก้อนเดียวกับพวกเราที่น้องเปิดรับทุกอย่างตลอดแล้วเราทำให้เราแบบเราอยากจะรู้จักกับน้องมากขึ้นคุยกับน้องทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยพอทำงานมันก็ค่อยๆดีขึ้นรวมกันเป็นแบบจูนกันติดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามันทำแบบนั้นไปทำไม มึงอะเอาแค่ตัวมึงรอดก็พอแล้วปะ คาแรคเตอร์ของเจมส์เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะเป็นคนแบบมาดกวนๆครับเป็นคนที่แบบมีความแบบมั่นใจในตัวเอง แล้วก็คือเขาเนี่ยจะมีอาชีพเป็นสตันท์แมนครับก็จะเป็นรุ่นพี่ของมินเป็นเหมือนลูกพี่คอยแบบคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้แบบพามินอาจจะไปเจอเรื่องที่ดีบ้างแย่บ้างก็แล้วแต่จะพาไปครับก็ตัวละครเจมส์เนี่ยถ้าพูดเลยว่าคือถ้าไม่มีเจมส์เรื่องมันไม่เกิดเลยคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เป็นคนแนะนำมินให้ไปลักพาตัวของคิวครับเพราะว่ามินเนี่ยตอนนั้นเหมือนมีปัญหาด้านการเงินไอ้ตัวเจมส์เนี่ยมันเหมือนเป็นผู้ชายที่แบบอยู่กับโลกสีเทาๆดำๆมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะช่วยน้องแต่ว่านั่นแหละครับความหวังดีของเจมส์อาจจะเป็นความหวังดีที่ในทางที่ผิดเป็นนิดนึงตัวละครตัวนี้เป็นคนที่พามินเนี่ยมาอยู่ในโลกของการอาชญากรรมนิดๆหน่อยๆฮะก็คือเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยดีกว่าความยากของมันคือคาแรคเตอร์ตัวละครกับเราเนี่ยผมเนี่ยอาจจะมีเป็นคนที่ขี้เล่นครับแต่ว่าเจมส์เนี่ยเป็นคนที่มันเล่นแบบถ้าผมประมาณ5เจมส์มันคือ30อะฮะคือเราต้องเพิ่มแบบไปเยอะมากแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยบางที energy เราไปไม่ถึงเจมส์แล้วเราก็รู้สึกว่าบางทีเราเฟลตัวเองแต่ว่ามันก็ต้องเกลาครับเหมือนเล่นยิ่งเข้าฝักมากขึ้นยิ่งเข้าใจตัวละครมากขึ้นยิ่งเข้าใจแบบตัวละครตัวนี้มันหายใจยังไงตัวละครตัวนี้มันคิดยังไงเวลามันยืนมันจะมีความคิดไงคือตัวละครเจมส์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่บทแล้วเราเล่นตามบทนะมันก็จะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราต้องแบบเราต้องเติมเราต้องดีไซน์เพื่อที่ให้ตัวละครตัวนี้มันมีความที่คัลเลอร์มันมากกว่าแค่ตัวหนังสือฮะ ยิ้มกับตัวเองว่าแบบมันจะปิดด้วยหน้าเรายิ้มเห็นสัตว์ หยอก ยิ้มแบบได้ลูกมือแล้วมือกูได้ลูกมือแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดีไซน์ยิ้มอยู่กลัวตลกมากเลยตอนนั้นแล้ว พี่ไตเติ้ลเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ผมเซอร์ไพรส์กับการแสดงมากๆคือมันมีความเป็นเจมส์ในเวของเขาแสดงจนแบบเราคิดว่าเนี่ยคือเจมส์เนี่ยคือไตเติ้ลคนเดียวกันเล่นเป็นเหมือนตัวเองนั่นแต่จริงๆคือมันไม่ใช่เลยแล้วมันคือสิ่งที่เขาดีไซน์มาทำการบ้านมาแล้วได้เอามาขายตลอดเลยครับ วงการนี้ ถ้านายเข้ามาแล้วนายออกไปไม่ได้หรอกเรื่องนี้รับบทเป็นเสือครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคนที่ไม่สนิทเนี่ยอย่าเรียกเสืออย่างเดียวนะให้เรียกว่าคุณเสือคาแรคเตอร์ของคุณเสือนี่คือเขาจะเป็นคนแบบพูดน้อยนะแต่ว่าใช้สายตาหรือว่าใช้การกระทำเนี่ยเป็นหลักถ้าคนดูมองอ่ะแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสายตาเสือตอนเนี้ยกำลังคิดอะไรอยู่ตัวละครของเสือเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เขาเข้มแข็งมุ่งมั่นเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยเป็นคนตรงๆเสือเป็นลูกน้องของยาดาครับเป็นคนคุมบ่อนซึ่งจะคอยดูภาพรวมของบ่อนทั้งหมดแล้วก็คอยจัดการเรื่องต่างๆให้กับยาดาก็เป็นเลขาส่วนตัวด้วยเป็นบริการดด้วยแล้วก็เป็นคนคุมบ่อนมันจะมีแบบต้นเหตุคือคุณยาดากับพ่อคุณหนูคิ้วคือพี่ลิฟมันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับคดีหนึ่งแล้วทีเนี้ยยาดาก็เข้าไปคุยแต่เกิดการตกลงผลประโยชน์ไม่ลงตัวมันก็เลยทำให้มีการเกี่ยวข้องกับคดีลักพาตัวขึ้นมาแล้วเราก็เลยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยที่แบบเต็มตัวผมเคยทำงานพี่ปะแปงตอน Wednesday Club มาแล้วแต่ว่าตอนนั้นเราไม่เจอกันเลยในเรื่องหมายถึงว่าเจอกันในกองแต่ไม่เจอกันในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่มีบทคุยกันครั้งแรกแล้วไอ้ครั้งแรกนั้นอ่ะมันเป็นครั้งที่ยากมากสำหรับผมยกให้เป็นอีกหนึ่งซีนที่ยากมากเลยเพราะด้วยความที่ผมกับพี่ปะแปงค่อนข้างจะสนิทกันมากๆในชีวิตจริงแล้วรู้จักกันเยอะมากๆมันทำให้พอจะต้องเป็นคาแรคเตอร์ที่พี่เสือกับไอ้มินมันทำให้เราแบบมีความแบบจะหลุดไหมวะสมาธิต้องสูงมากมีสมาธิดีว่ะเมื่อกี้ไอ้ซีนเมื่อกี้มันมีจังหวะดึงอะผมถือว่าคัดแล้วผมก็ยิ้มเอาชนะโอมไปสักสุดเขายังไม่คัดใช่ใครก็เห็นใช่ป่ะทุกคนเห็นหมดเลยป่ะกูเข้าใจนะว่าทำไมกูต้องอยู่คนเดียวตายคนเดียวเกิดเป็นลูกชายฮีโร่อะมันก็เจออะไรแบบนี้แหละช่วยผมด้วยไม่มีใครควรเอาชีวิตมาเสี่ยงกับกูความสัมพันธ์ของตัวคิวกับตัวพ่อนะครับก็พ่อเป็นตำรวจใหญ่อย่างนี้ครับก็จะแบบ
าไปอยู่ในสถานที่เหตุการณ์ที่จะพาเรื่องอันตรายมาให้ครอบครัวของตัวคิวอะครับตั้งแต่เด็กอะคิวก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเหมือนไม่พอใจในสิ่งที่พ่อทำผมก็ได้แบบเหมือนเรียนรู้แบบความเป็นพ่อที่พี่ลีเขาใส่ลงมาผ่านแบบวิธีการ acting ของเขาเลยครับทำให้แบบบางทีผมก็แบบโหรู้สึกเขากับตัวผมอะไรเงี้ยมีความสัมพันธ์กันจริงๆอะไรอย่างนี้เลยพี่เขาแบบมีประสบการณ์เยอะมากๆเราก็แบบเรียนรู้จากพี่เขาอะไรเงี้ยครับ สำหรับผมสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่ลิฟคือทุกประโยคที่เวลาเขาจะพูดออกมาในแต่ละฉากมันจะต้องมีความหมายกว่าจะพูดออกมาได้หนึ่งคำเขาคิดแล้วคิดอีกก่อนที่จะพูดแล้วมันทำให้บีทในการ acting ของเราบางทีมันเปลี่ยนไปเพราะเราก็จะรับส่งกับผู้เล่นเรามันก็ทำให้ผมได้เห็นมุมมองใหม่ๆในการแสดงเหมือนกันครับ พอแล้ว มึงทำแบบเนี้ยต่อไปตัวมึงเองแหละที่จะซวย คิวไป ส่วนตัวละครยาดาเนี่ยคือเขาจะเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลแล้วพอพี่พิมพ์แต่งหน้าแต่งตัวทำผมทำเผ้าเสร็จคือใช่คนนี้แหละคือยาดาที่แบบเดินมาทุกคนต้องกลัวคือเขาเหมือนเป็นเจ้าแม่มาเฟียครับแล้วก็ธุรกิจของยาดาเนี่ยเขาจะทำเป็นบ่อนแต่เบื้องหน้าเขาจะทำเป็นร้านอาหารคนที่แบบมีบัตรคำเชิญ VIP เท่านั้นถึงจะได้เข้าไปด้านหลังของร้านอาหารแล้วก็เข้าไปร่วมบ่อนอะไรเงี้ยครับจริงๆผมเคยร่วมงานกับพี่พิมพ์แล้วเรื่องนึงแต่ว่านานมาแล้วครับแต่ว่าเพิ่งมาร่วมงานกันแบบเต็มเลยแบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลาคือเรื่องแรกซึ่งพี่พิมพ์เป็นคนที่เก่งมากเขาเป็นคนที่เตรียมพร้อมตลอดเวลาพอนับ5 4 3 2เนี่ยความเป็นยาดาของเขาแบบมาเต็มแบบอินเนอร์ของเขาพุ่งพังคือเราดังไม่แทบไม่ทันได้ตั้งตัวว่าแบบอุ้ยความเป็นเจ้าแม่เขาสามารถแบบแทบจะกดทุกคนได้เลยอ่ะซึ่งพี่พิมพ์แบบเล่นกับพี่พิมพ์แล้วแบบประทับใจทุกครั้งที่ได้เล่นเลยครับ พี่พิมพ์ก็ข้างนอกตัวตนพี่พิมพ์เองกับตัวยาดา มันค่อนข้างที่จะแบบห่างกันประมาณหนึ่งเท่าที่ผมรู้จักอะไรเงี้ยครับพี่พิมพ์แบบสลัดภาพพี่พิมพ์ที่อยู่นอกจอได้แบบโหผมว่าดีมากๆเลยเพราะว่าพอเขาไปอยู่ในซีนอะไรเงี้ยผมเชื่อเลยว่าพี่เขาแบบเป็นตัวยาดาจริงๆเพราะเขามีทั้งแบบความดุ energy ข้างในสายตาพี่เขาสื่อสารออกมาในแบบที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหดีมากๆเลยตัวละครยาดาสำหรับผมแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าผมอ่านบทมาผมตีความยาดาเป็นแบบหนึ่งแต่สิ่งที่พี่พิมพ์เล่นมาเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจมันมีความขลังมากกว่าที่ผมคิดไว้สิ่งที่เขาเล่นออกมามันมีความนวลในความเป็นมนุษย์ที่มีความเย็นเยือกมากกว่านั้นนี่คือสิ่งที่ยาดาพรีเซนต์กลับมาหาตัวละครมินแล้วทำให้มินรู้สึกว่าคนนี้เขาขลังว่ะ